สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำแซนด์วิชเค้กขนาดมินิค่ะเป็นแซนด์วิชเค้กรสกาแฟท็อปปิ้งด้วยบัตเตอร์ครีมกาแฟและอัลมอนด์คาราเมลวิธีการทำไม่ยุ่งยากสูตรทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำอัลมอนด์คาราเมลก่อนก็จะมีอัลมอนด์น้ำตาลและน้ำเปล่าจากใช้อัลมอนด์สติ๊กแบบมีเปลือกนำอัลมอนด์ไปอบให้สุกก่อนใช้อบที่อุณหภูมิ150องศาใช้เวลาประมาณ10นาทีใส่ไฟบนล่างเปิดพัดลมจากนั้นเมื่อสุกแล้วก็นำมาพักไว้ให้เย็นต่อไปเรามาทำคาราเมลใส่น้ำเปล่าและน้ำตาลลงไปในหม้อเปิดไฟอ่อนต้มจนกระทั่งน้ำเดือดเมื่อน้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟใส่อัลมอนด์ลงไปคนจนกระทั่งน้ำแห้งและมีน้ำตาลกรอบถ้าได้แบบนี้แล้วให้เรานำไปตั้งไฟอีกรอบหนึ่งคนจนกระทั่งน้ำตาลกลายเป็นคาราเมลเสร็จแล้วนำไปเทใส่ถาดพักไว้ให้เย็นรอนำไปตกแต่งได้เลยต่อไปเรามาทำตัวเนื้อเค้กเริ่มจากการผสมผงกาแฟกับน้ำร้อนพักไว้ให้เย็นจากนั้นไปเปิดเตาวอร์มไฟโดยใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปด้วยเพื่อความแม่นยำนำเนยเค็มใส่ถ้วยตวงที่ทนความร้อนเข้าไปละลายในเตาอบได้เลยแต่มีข้อระวังห้ามทำหกเด็ดขาดจากนั้นไปตีส่วนผสมได้เลยค่ะก็จะมีไข่แป้งน้ำตาลผงฟู SP น้ำกาแฟและนมข้นจืดใส่น้ำตาลทรายลงไปในโถตามด้วยไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่จะตีขึ้นง่ายใส่นมข้นจืดและน้ำกาแฟลงไปจะใส่กลิ่นกาแฟด้วยก็ได้จากนั้นใส่แป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมจนหมดผงแป้งจากนั้นให้เราป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อใครไม่รู้จัก SP ดูที่คลิปคัพเค้กช็อกโกแลตและคัพเค้กส้มได้นำหัวตะกร้อที่ป้าย SP แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นแรกตีประมาณ1นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันเกาะอยู่ข้างโถจากนั้นตีส่วนผสมต่อโดยเปิดสปีดความเร็วสูงใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีตีจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟูข้นเมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องต่อไปเราจะใส่เนยละลายเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายเนยที่ใช้เป็นเนยเค็มมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนแต่อย่าให้ร้อนจัดเทเนยละลายลงไปหมดแล้วเปลี่ยนเป็นสปีดความเร็วกลางตีประมาณ2นาทีจากนั้นลดความเร็วลงเป็นความเร็วต่ำตีอีก1นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเนียนจากนั้นนำไปตักใส่ถ้วยกันได้เลยค่ะวันนี้อบใส่ถ้วยขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220อบได้ทั้งหมด14ถ้วยแต่ละถ้วยใส่อยู่ที่น้ำหนักประมาณ 37-38 กรัมหรือประมาณ2สกู๊ปโดยใช้ที่ตักไอศกรีมขนาด5เซนเมื่อเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบทันทีอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ15นาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นพักเค้กไว้ให้เย็นต่อไปมาตีบัตเตอร์ครีมจะใส่เป็นเนยเค็มใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปก่อนตีก็ให้เรากดเนยกับน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันเพื่อป้องกันน้ำตาลไอซิ่งกระเด็นใช้สปีดความเร็วสูงตีเนยให้ขึ้นฟูมีลักษณะสีอ่อนลงและมีความเบาเมื่อขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมใส่น้ำกาแฟลงไปจะใส่กลิ่นกาแฟเพิ่มด้วยก็ได้จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมนำบัตเตอร์ครีมนี้ไปใส่ในถุงบีบจากใช้หัวบีบเบอร์35ใส่ในถุงบีบแล้วก็ตักบัตเตอร์ครีมใส่รูดบัตเตอร์ครีมเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็พักไว้รอตกแต่งคัพเค้กที่อบไว้แล้วเรามาผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะจากนั้นแต่ละชิ้นเราก็จะนำมาผ่าตรงกลางให้เป็นลักษณะแซนด์วิช
ถ้ายังไม่ตกแต่งทันทีให้เราเก็บใส่กล่องที่มีฝาปิดสนิทเพื่อป้องกันเค้กแห้งอย่างเช่นกล่องสแตนเลสฝาใสที่แจ็คใช้นำเค้กแต่ละชิ้นมาผ่ากลางเพื่อทำเป็นแซนด์วิชจากนั้นวางด้วยกระดาษจีบเบอร์ 3216นำไปวางเรียงไว้ในกล่องรอตกแต่งกล่องที่ใช้เป็นกล่องเบอร์ E20 วางได้3ชิ้นพอดีนำบัตเตอร์ครีมที่เราเตรียมไว้มาบีบใส่ตรงกลางที่เราผ่าตกแต่งด้านบนด้วยอัลมอนด์คาราเมลใส่มากน้อยตามชอบเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชเค้กกาแฟอัลมอนด์คาราเมลหน้าตาน่าทานแล้วก็อร่อยด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะและถ้าใครทำตามแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ